อยากรู้กันไหมเกิดอะไรขึ้นที่เนปาลสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Point of News นะคะรายการที่บิวจะหยิบเอาประเด็นที่น่าสนใจจากข่าวมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าข่าวร้อนมากๆในช่วงนี้ที่หลายคนขอมาเยอะก็คือเรื่องราวที่เนปาลค่ะเหตุการณ์ประท้วงที่วุ่นวายขึ้นมามีการเผาสถานที่ราชการมีการไล่ล่าเจ้าหน้าที่ของรัฐมีกลุ่มควันลอยขึ้นมาที่สนามบินจนถึงขั้นที่การบินไทยต้องบินฝ่าควันออกมาทั้งนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีมีการลาออกมีอะไรกันเรียกได้ว่าสถานการณ์ที่เนปาลตอนนี้ใกล้เคียงกับรัฐที่แบบพร้อมจะล่มสลายมากๆนะคะคำถามคือเกิดอะไรที่เนปาลทำไมเขาถึงประท้วงกันหนักขนาดนั้นเหตุการณ์มันลุกลามมาขนาดนี้ได้ยังไงวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้สนุกขนาดนั้นแต่ว่ามีสาระแน่ๆกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะก่อนหน้านี้เนปาลเป็นประเทศที่ปกครองตัวเองแล้วก็ปกครองด้วยระบอบกษัตริย์มานานมากแล้วค่ะก็1768อะไรตั้งราชวงศ์นู่นเลยนะแต่ทีนี้หลังจากปกครองมาอย่างยาวนานค่ะในช่วงปี1854เนี่ยมันเกิดความวุ่นวายทางการเมืองขึ้นนายกรัฐมนตรีของเนปาลตอนนั้นสามารถปลดกษัตริย์เนปาลออกจากตำแหน่งได้สำเร็จแล้วก็ตั้งกษัตริย์องค์ใหม่คือตั้งเหมือนเป็นกษัตริย์หุ่นเชิดทำให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีอำนาจมากขึ้นมาเพราะว่าสามารถควบคุมอยู่หลังราชบัลลังก์ได้หลังจากนั้นนะคะตระกูลของนายกรัฐมนตรีก็เลยมีอำนาจมากขึ้นคือมีอำนาจแทบจะเหนือกษัตริย์ไปอีกทีนึงจนสุดท้ายนี่นะคะกษัตริย์ก็แต่งตั้งอิสริยยศอะไรให้ก็คือเอาว่าตอนนี้ในเนปาลมี2ตระกูลและที่มีอำนาจตระกูลแรกคือราชวงศ์ที่เป็นราชวงศ์จริงๆกับอีกตระกูลนึงคือตระกูลราณาที่เป็นตระกูลของนายกรัฐมนตรีและมันมีการแซวกันบางคนเขาเรียกด้วยซ้ำว่าเป็นราชวงศ์ราณาคือเป็นอีกหนึ่งราชวงศ์ที่ขึ้นมาปกครองประเทศเลยซึ่งประเด็นนี้มันก็จะมีความวุ่นวายภายในของมันมีแบบว่าใครจะได้ขึ้นอำนาจนู่นนี่นั่นเอาว่ามันมีความวุ่นวายของมันมาตั้งแต่ตอนนั้นละแต่เรา fast forward มาหลังสงครามโลกครั้งที่2แน่นอนว่าราชวงศ์เดิมเนี่ยก็ไม่ได้พอใจกับสถานการณ์นี้ไม่ได้อยากให้ตระกูลราณามาครอบงำตัวเองไม่ได้อยากให้ฝั่งนายกรัฐมนตรีมีอำนาจมากกว่าตัวเองดังนั้นเขาก็อาศัยจังหวะช่วงแบบสงครามเย็นอะไรไปขอความช่วยเหลือจากฝั่งอินเดียเพื่อที่ว่าจะได้เอาอำนาจตัวเองเนี่ยกลับมาสักทีประจวบเหมาะกับตอนนั้นอินเดียกำลังกลัวคอมมิวนิสต์อยู่เพราะว่าช่วงสงครามเย็นเนี่ยจีนเป็นคอมมิวนิสต์จ่อมาจนถึงแบบปากทางเนปาลละข้ามเนปาลมาก็แตะอินเดียแล้วนะคะอินเดียต้องการกันชนค่ะก็เลยเข้าไปช่วยฟื้นฟูอำนาจกษัตริย์ของเนปาลจากตอนนั้นเนปาลก็เลยเป็นประชาธิปไตยตามอินเดียกลายเป็นระบอบการปกครองที่มีกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วก็มีการจัดการเลือกตั้งขึ้นมานะคะแต่พอเลือกตั้งจริงปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือตระกูลของนายกรัฐมนตรีเดิมตระกูลราณาดันชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์เลยคือกลายเป็นรัฐบาลแบบเสียงข้างมากพรรคเดียวอีกก็คือเหมือนเดิมต่อให้เลือกตั้งแล้วสถานการณ์ก็เหมือนเดิมฝั่งกษัตริย์ก็ไม่โอเคกว่าฉันจะถอนรากถอนโคนของตระกูลนี้ออกไปได้นี่เลือกตั้งปุ๊บกลับมาอีกแล้วดังนั้นฝั่งราชวงศ์เนี่ยก็เลยเหมือนคิดระบบการเมืองขึ้นมาระบบนึงเป็นระบบเฉพาะของเนปาลเลยช่วยในการเลือกตั้งนะคะเป็นระบบของเขาซึ่งมันจะเอื้อให้อำนาจอยู่กับกษัตริย์มากขึ้นแน่นอนว่าคนก็ไม่พอใจคนก็แบบอันนี้คือมันไม่ใช่การเลือกตั้งประชาธิปไตยแล้วนี่คนก็ออกมาประท้วงกันใหญ่เลยนะคะฝั่งกษัตริย์ก็ปราบปรามผู้ชุมนุมอย่างรุนแรงถึงขั้นที่แบบฉึบทิ้งไปหลายคนเลยนะเรียกได้ว่าเป็นรอยร้าวใหญ่เลยแหละทีเนี้ยเวลาผ่านไปกษัตริย์ก็เปลี่ยนองค์นะคะเป็นรุ่นลูกก็เหมือนแบบพยายามจะประสานรอยร้าวบอกว่าให้อำนาจประชาชนตัดสินใจเปิดโหวตเลยว่าจะเอาระบอบเลือกตั้งแบบไหนระหว่างเลือกแบบเลือกกับเลือกแบบระบอบที่กษัตริย์องค์ก่อนคิดปรากฏว่าโหวตออกมานะคะระบอบที่กษัตริย์คิดขึ้นมาที่เอื้ออำนาจให้กับกษัตริย์เนี่ยชนะแต่ชนะแค่แบบฉิวเฉียดจิ๊ดเดียวดังนั้นอะไรเก่าๆมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมมีการเซ็นเซอร์เหมือนเดิมห้ามวิจารณ์ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามประท้วงฝั่งที่ต่อต้านก็บอกว่าไม่โอเคก็เลยพยายามออกมาประท้วงกันแบบสันติแต่ในระหว่างการประท้วงแบบสันตินั้นมันมีใครก็ไม่รู้ค่ะเครื่องระเบิดเข้าไปตุ้มไปใส่วังหนึ่งเท่านั้นแหละมันเหมือนเป็นการจุดชนวนให้การประท้วงมันไม่สันติละมันกลายเป็นการประท้วงแบบรุนแรงแล้วมันก็เลยทำให้ฝั่งราชวงศ์สามารถปราบปรามการประท้วงแบบรุนแรงได้ทั้งหมดเนี้ยความวุ่นวายที่เล่าไปก็จะเกิดในช่วงยุคประมาณ60-80ทีนี้มันก็ทำให้มีคนไม่พอใจไม่อะไรจังหวะนั้นเองอยู่ในช่วงสงครามเย็นพอดีมันก็เลยเกิดพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นในเนปาลนะคะซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์ของเนปาลเนี่ยหลังจากเกิดมาก็ไม่ได้มีแนวคิดเดียวกันทั้งหมดมันก็แตกออกเป็น2พรรคอีกทีนึงในพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยมีกลุ่มนึงที่บอกว่าโอเคเราจะเป็นคอมมิวนิสต์แต่เราจะเรียกร้องด้วยสันติวิธีกับอีกกลุ่มนึงที่บอกว่าสันติไม่ใช่คำตอบฉันพร้อมลุยแล้วฝั่งที่พร้อมลุยเนี่ยเขาจะเรียกตัวเองว่าเป็นพวกเหมาอีสคือตามแบบว่าสไตล์เหมาเจ๋อตงประมาณนั้นนะคะทีนี้ฝั่งเหมาอีสเนี่ยเขามองว่าตอนนี้เศรษฐกิจเนปาลแย่มากการเมืองก็แย่อินเดียก็แทรกแซงเราคือไม่ไหวแล้วนะตอนนี้เรายากจนอันดับ2ของโลกแล้วนะดังนั้นเขาพร้อมลุยอยู่แล้วเขาก็เลยลุยเลยนะคะจนกระทั่งเกิดเป็นสงครามกลางเมืองซึ่งมีทั้งหมด3ฝ่ายด้วยกันคือฝั่งราชวงศ์ฝั่งนายกรัฐมนตรีเดิมแล้วก็ฝั่งพรรคเหมาอีสที่เพิ่งขึ้นมาใหม่นี่แหละ2ฝั่งหลังเนี่ยมันลุมมาตุ้มกันเละเทะยาวเลยนะคะจนกระทั่งปี2001เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปค่ะคือเกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ราชวงศ์เนปาลซึ่ง
เกิดจากสมาชิกในราชวงศ์สังหารกันเองนะคือเหมือนแบบว่านั่งกินข้าวกันอยู่แล้วก็ป้องปังกันไปมกุฎราชกุมารเนี่ยเป็นคนป้องปังคนในตระกูลตัวเองนะคะเราไม่รู้กันชัดๆค่ะว่าสาเหตุที่เกิดเหตุการณ์นี้คืออะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ออกมาแถลงข่าวหรืออะไรนะมันก็มีคนเดาไว้ประมาณ 3-4 อย่างแต่ไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้เอาว่ามกุฎราชกุมารพยายามสังหารหมู่ราชวงศ์แล้วก็ตัวเองตามไปด้วยนะคะตัวเองเนี่ยรอดแต่พ่อไปก่อนดังนั้นด้วยกฎหมายของราชวงศ์มกุฎราชกุมารคนที่เป็นคนป้องปังเนี่ยก็ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ถัดไปแต่อยู่ได้แค่ไม่กี่วันก็จากไปเหมือนกันค่ะตำแหน่งกษัตริย์องค์ใหม่เนี่ยก็เลยตกเป็นของอีกคนนึงซึ่งเป็นญาติกันคือประมาณว่าเป็นน้องชายของกษัตริย์องค์ที่โดนโป้งไปองค์แรกพอส้มไปหล่นอยู่กับคนนี้ปุ๊บประชาชนก็สงสัยว่าเฮ้ยคุณไปร่วมมือดีลกับพวกเหมาอิสหรือเปล่าเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้บัลลังก์เอาว่าช่วงนั้นคนก็สงสัยอะไรกันหนักมากแล้วก็มีการป้องปังกันอะไรกันคือสงครามกลางเมืองก็ทวีความรุนแรงขึ้นจนสุดท้ายค่ะกษัตริย์ใหม่ก็เลยใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญปี 1990 ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็รวบอำนาจมาไว้กับตัวเองสภาที่มีอยู่ก็ยุบทิ้งไปเลยบอกไม่ต้องมีแล้วทุกฝ่ายที่เหลืออยู่ก็ตกใจว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆราชวงศ์รวบอำนาจไปได้ยังไงคือแก๊งรัฐสภาเดิมกับแก๊งคอมมิวนิสต์เขาตีกันอยู่ทุกคนก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราหยุดสู้กันก่อนเราจับมือกันไปจัดการราชวงศ์ก่อนพรรคการเมืองต่างๆประมาณ7พรรคเขาก็ร่วมมือจับมือกันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแล้วก็ไปประท้วงไปต่อสู้กับกษัตริย์ไปอะไรนะคะฝั่งกษัตริย์ก็ปราบปรามรุนแรงจัดการผู้ชุมนุมนู่นนี่จนสุดท้ายมันไม่ไหวประเทศมันไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องมาตกลงกันนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ทุกคนโอเคตกลงไปตกลงมาจบที่ว่าเลิกระบอบกษัตริย์ถอดกษัตริย์ทิ้งเป็นสามัญชนแล้วก็ไอ้พรรคผสมเนี่ยที่ผสมกันมากมายเพื่อมาสู้กับกษัตริย์เนี่ยก็ขึ้นดูแลรัฐสภาต่อไปค่ะดังนั้นเนปาลก็เลยเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นระบอบสาธารณรัฐแปลว่ามีประธานาธิบดีแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีอยู่ภายใต้ประธานาธิบดีอีกทีนึงซึ่งสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลเนี่ยก็ตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 พฤษภาคมปี 2008 นะคะแต่นั่นไม่ใช่จุดจบของทุกอย่างค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายระลอกใหม่ที่นำมาสู่ไอ้ความวุ่นวายปัจจุบันเนี้ยเพราะว่าพอหลังตั้งประเทศปุ๊บก็ต้องมีการเลือกตั้งประเด็นคือไอ้เจ้าพรรคเหมาอิสพรรคที่บอกว่าอยากใช้ความรุนแรงเนี่ยดันชนะการเลือกตั้งขึ้นมาค่ะและเขาก็กลายเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเนปาลเลยแต่เนปาลเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางกลุ่มชาติพันธุ์สูงมากมีคนพูดเป็น100 ภาษาดังนั้นพรรคการเมืองในเนปาลก็คือมียิบย่อยมากแล้วแต่ละพรรคที่ตั้งกันขึ้นมาเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ตั้งเพราะว่าฉันมีอุดมการณ์เดียวกันฉันจะจัดการทางการเมืองแบบนี้บางคนตั้งพรรคใหม่เพราะว่าเกลียดหัวหน้าพรรคเก่าอย่างเงี้ยก็มีแบบอุ๊ยฉันเกลียดแกฉันตั้งพรรคใหม่มาสู้กับแกดีกว่าแถมบางพรรคเนี่ยก็ถูกอินเดียแทรกแซงอีกอะไรอีกคืออย่าลืมว่าอินเดียช่วยเนปาลตั้งแต่สมัยแบบว่าเอาอำนาจจากราชวงศ์มาคือเรียกได้ว่ามารุมมาตุ้มเอาแค่พรรคหลักๆก็มีเป็น10แล้วก็คือเนปาลเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่ดูประชาธิปไตยของเนปาลตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้สิทุกคนมันอยู่บนพื้นฐานที่งอนแง่นมากไม่ได้มีความแบบว่าประชาธิปไตยแข็งแกร่งอะไรเลยนี่ยังไม่นับว่าเนปาลก็เหมือนกับอินเดียที่มีระบบวรรณะอีกย้อนไปฟังคลิปที่เราเล่าถึงวรรณะในอินเดียมีปัญหาเรื่องนี้เนปาลก็มีปัญหาเหมือนกันถึงในรัฐธรรมนูญจะบอกไว้ว่าคุณต้องไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นคุณต้องไม่กีดกันแต่ถามว่าคนทำตามไหมไม่คนก็ยังยึดระบบวรรณะอยู่แล้วคนที่ได้ขึ้นมาปกครองประเทศก็เป็นวรรณะสูงทั้งนั้นเลยยังไม่พออีกเมื่อกี้บอกมีประธานาธิบดีกับมีนายกใช่ปะปกติตามคอมมอนเซนส์ประธานาธิบดีต้องใหญ่กว่านายกแต่นายกเป็นตำแหน่งที่มีเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยยังมีราชวงศ์เนปาลอยู่และอย่าลืมว่านายกของเนปาลอำนาจเยอะมากคือมันมีกฎมีอะไรมากมายที่แบบทำให้นายกสามารถคุมราชวงศ์ได้ดังนั้นอำนาจของนายกก็เหมือนจะมากกว่าประธานาธิบดีอีกแล้วกฎการเป็นนายกของเนปาลคือวาระละ5 ปีเป็นได้ไม่จำกัดวาระคืออย่างประธานาธิบดีสหรัฐเราจะรู้ว่าเป็น4 ปีแล้วเป็นได้แค่2 รอบคือ8 ปีแล้วจบเนปาลคือต่อไปได้เรื่อยๆทั้งประธานาธิบดีทั้งนายกเลยนะอย่างนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดที่เพิ่งลาออกไปเนี่ยก็คือเป็นมา4 วาระแล้วนึกดู5 ปีคูณ4ซึ่งอาจจะเต็มวาระหรือไม่เต็มวันนี้เราไม่ได้ไปลงรายละเอียดเนาะแต่ว่าคิดตัวเลขคร่าวๆก็กี่ปีแล้วล่ะดังนั้นด้วยอำนาจที่ล้นฟ้าและด้วยความแตกต่างทางวรรณะทางเศรษฐกิจทางอะไรคนมันก็ไม่พอใจนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วแหละแต่ประเด็นที่คนลุกขึ้นมาประท้วงรอบนี้หนักๆเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไม่พอใจคนนี้คนเดียวมันคือเรื่องปัญหาปากท้องแล้วก็การคอร์รัปชันในเนปาลค่ะซึ่งโหดมากเรื่องปากท้องคือแบบว่าเขาก็จนแบบจนอย่างที่ว่าเคยจนลงไปถึงอันดับ2ของโลกทุกวันนี้ก็ไม่ได้อันดับดีขึ้นสักเท่าไหร่ส่วนเรื่องการโกงเนี่ยนะทุกวันนี้ก็คือไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่แล้วพอมีเรื่องวรรณะเรื่องเพศเรื่องอะไรอีกก็คือบ้านไหนที่วรรณะต่ำอยู่แล้วมีลูกผู้หญิงเยอะแล้วบ้านจนก็คือแบบจบเลยไม่มีทางที่จะแบบได้ผุดได้เกิดขึ้นมารวยแน่ๆเพราะว่าผู้หญิงก็ไม่ได้รับการส่งเสริมให้ทำงานอยู่แล้วและยังวรรณะต่ำไปหางานก็ไม่ได้อีกอะไรอีกคือแบบเรียกได้ว่าปัญหาโลกแตกดังนั้นก็เลยทำให้คนหนุ่มสาวของเนปาลเนี่ยนิยมออกไปทำงานต่างชาติกันคือไปเป็นแรงงานราคาถูกที่อื่นยังดีกว่าอยู่ในเนปาลแล้วบางครั้งคือยากจนถึงขั้นว่าไปขายแรงงานต่างชาติอย่างเดียวมันก็ไม่รอดก็เลยจำเป็นจะต้องยอมไปเป็นทหารรับจ้างในการแบบรบที่ต่างๆเช่นสงครามรัสเซียยูเครนอีกคือเอาชีวิตไปเสี่ยงตายในสงครามยังดีกว่า
ว่าอยู่ในเนปาลแล้วรออดตายอ่ะคิดดูมันต้องแย่เลเวลไหนทุกคนแล้วเรื่องการคอร์รัปชันในเนปาลเนี่ยนะคือโหดมากเพราะว่าตั้งแต่สมัยก่อนอะคือมันสืบเนื่องมาจากระบอบกษัตริย์นะที่ไม่มีใครตรวจสอบได้อยู่แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นระบอบปัจจุบันมันก็ยังมีความตรวจสอบไม่ได้อยู่ภายในตรงนั้นอีกแบบเชื่อมต่อมาแล้วประชาธิปไตยทุกวันนี้ก็ไม่แข็งแรงดังนั้นเรื่องการตรวจสอบเรื่องอะไรไม่ต้องไปพูดถึงเลยมันก็จะมีเคสคอร์รัปชันใหญ่ๆหลายเคสมากในเนปาลไม่ว่าจะเป็นเคสที่เนปาลแอร์ไลน์เนี่ยซื้อเครื่องบินเมื่อปี 2017 เขาก็กันว่าเครื่องบิน2 ลำที่รัฐวิสาหกิจซื้อเนี่ยทำไมมันแพงขนาดนี้แล้วพอบอกจะตรวจสอบตั้งแต่ปี 2017 เพิ่งตรวจสอบเมื่อปี 2024 ว่าแพงจริงคือกว่าจะตรวจสอบประเทศชาติก็เสียหายไปหนักละหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมีเรื่องของที่ดินอีกคือปกติเนปาลมันจะมีกฎของมันซึ่งเราไม่พูดละเอียดนะเอาว่ามันมีกฎที่ว่าที่ดินส่วนเกินจะต้องตกเป็นของรัฐของอะไรแต่มันมีที่ดินผืนหนึ่งที่เขาเหมือนไปเขียนกฎไว้ว่ายกเว้นตรงนี้แล้วกันเพราะว่าจะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรปลูกชานู่นนี่นั่นซึ่งมันก็กึ่งจะไม่ make sense อยู่แล้วปรากฏว่าเวลาผ่านไปปุ๊บอยู่ดีๆมันมีการแก้กฎหมายที่ดินทำให้ไอ้ที่ดินตรงเนี้ยหลุดเหมือนแบบเอกชนสามารถเข้าไปซื้อไปครอบครองได้คือไม่ได้ต้องทำการเกษตรก็ไปครอบครองได้แต่ยังไม่ได้เสียภาษีเหมือนกับที่ดินที่อื่นๆคือเอาว่ามันมีเรื่องการมั่วซั่วเรื่องที่ดินกันเกิดขึ้นแล้วถ้าขายไปแบบนี้เจ้าของที่ดินเดิมก็คือได้ประโยชน์มหาศาลแน่ๆพูดง่ายๆมันเป็นการคอร์รัปชันเชิงนโยบายประมาณว่าคนที่เซ็นอนุมัติไอ้เจ้ากฎหมายข้อนี้แน่นอนว่าต้องได้ผลประโยชน์จากคนที่ขายที่ดินแล้วได้ประโยชน์เยอะๆแน่ๆนะคะจนต้องมีการเข้าศาลเข้าอะไรกันแล้วเมื่อปี 2024 เนี่ยก็ศาลเพิ่งจะมีคำสั่งบอกว่าไม่อนุญาตให้ทำสิ่งนี้แต่ใดๆก็ตามเรื่องมันก็เปิดเผยออกมาแล้วไงคนก็รู้แล้วว่ามันมีการคอร์รัปชันคิดดูว่าตลอด17 ปีนับตั้งแต่การล้มราชวงศ์ถึงปัจจุบันเนี้ยมันมีเคสคอร์รัปชันแบบนี้กี่เคสในขณะที่เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ลงประชาชนก็แบบว่าพวกเธอจะทำอะไรกันนี่ยังจะโกงอีกหรอฉันจะไม่มีกินอยู่แล้วฉันถึงขั้นต้องไปออกสงครามไปเสี่ยงชีวิตไปอะไรแล้วเพื่อที่จะมีกินทีนี้เรื่องมันก็สปาร์คขึ้นมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 ปีนี้นี่แหละเมื่ออดีตกษัตริย์เนี่ยนะคะออกมากล่าวสุนทรพจน์ผ่านวิดีโอประมาณว่าประชาชนเบื่อกับความไม่มั่นคงแล้วก็การคอร์รัปชันของรัฐบาลมากเลยคือไม่ได้บอกว่าให้ฟื้นฟูระบอบกษัตริย์ขึ้นมานะพูดแค่นี้แต่มันก็ไปสปาร์คให้กับคนที่ยังจงรักภักดีกับระบอบกษัตริย์หรือชอบระบอบกษัตริย์ไงแล้วมันก็ไปกระตุ้นให้กับคนที่แบบไม่พอใจรัฐบาลอยู่แล้วว่าแบบเนี่ยรัฐบาลทำแบบนี้ไม่โอเคเลยมันก็เลยเกิดการลุกฮือขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นการประท้วงเพื่อเรียกร้องให้ราชวงศ์กลับมาอย่างในวันที่ 28 มีนาคมเนี่ยก็เกิดการชุมนุมใหญ่ของพวกระบอบกษัตริย์นิยมแบบเยอะมากเลยแล้วแน่นอนว่าออกมาชุมนุมกันเยอะขนาดนี้มันก็ต้องมีการปราบจลาจลมีการใช้แก๊สน้ำตามีการปะทะกันแบบใหญ่โตฝั่งตำรวจก็พยายามบอกว่าประชาชนเริ่มรุนแรงก่อนนะถึงแบบต้องใช้มาตรการขนาดนี้ถึงขั้นมีคนตายแต่ฝั่งประชาชนก็ยิ่งโกรธแค้นรัฐบาลมากขึ้นว่าเฮ้ยใช้ความรุนแรงแบบนี้ได้ยังไงดังนั้นมันก็เลยมีการชุมนุมมาเรื่อยๆจนกระทั่งยกระดับมาเป็นรอบปัจจุบันนี่แหละซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะวันที่อยู่อัดคลิปนี้นะเชื่อว่าหลังจากอัดคลิปนี้ไปก่อนที่คลิปนี้จะออกเนี่ยน่าจะมีอัปเดตเหตุการณ์อีกแต่ว่าขอสรุปไว้ตรงนี้สั้นๆแล้วกันเพราะว่าเราเน้นเรื่องที่มาที่ไปของเหตุการณ์เนาะอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันก็มีการประท้วงสปาร์กกันขึ้นมาอีกรอบนึงเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 กันยายนปี 2525 ค่ะซึ่งสาเหตุการประท้วงครั้งนี้มาจากคลิปไวรัลในอินเทอร์เน็ตด้วยที่เขาเรียกว่า Nepo Baby Nepo Baby เนี่ยมาจากคำว่า Nepotism ส่วนใหญ่เราจะใช้กับพวกฮอลลีวูดใช่ไหมช่วงนี้ศัพท์คำนี้กำลังมาเลยคำนี้แปลง่ายๆคือพวกเด็กเส้นคือพวกลูกท่านหลานเธอสำหรับในฮอลลีวูดเขาจะใช้กับพวกแบบเฮ้ยคุณเป็นลูกดาราใหญ่อยู่แล้วคุณก็เลยดังไม่ยากคุณไม่ต้องมาตะเกียกตะกายพยายามค่อยๆดังเหมือนชาวบ้านหรอกอย่ามาอวดความสำเร็จตัวเองนะอะไรเนี้ยเขาใช้ในฮอลลีวูดกันใช่ไหมทีเนี้ยในเนปาลมันก็มีคลิปแบบนี้ไวรัลขึ้นมาประมาณว่าเฮ้ยทำไมพวกลูกท่านหลานเธอพวกแบบลูกนักการเมืองไอ้พวก Nepo Baby พวกเนี้ยทำไมหรูเบอร์นี้ล่ะในขณะที่ชาวบ้านใช้ชีวิตลำบากจะอดตายอยู่แล้วงานก็หาไม่ได้อะไรก็ไม่มีปรากฏว่าคลิปนี้มันออกมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็ไวรัลมากคนนิยมมากดังนั้นในวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะรัฐบาลก็ใช้วิธีแก้ปัญหาที่ต้นเหตุค่ะคลิปมันไวรัลทำให้คนไม่พอใจรัฐบาลใช่ไหมงั้นเอางี้เลยฉันแบนโซเชียลมีเดียในเนปาลทั้งหมด26แพลตฟอร์ม26แพลตฟอร์มทุกคนโอ้โหโหดมากเขาให้เหตุผลว่าก็เพราะว่าแพลตฟอร์มพวกนี้ไม่ปฏิบัติตามกฎที่รัฐบาลเนปาลออกบอกให้มาลงทะเบียนก็ลงทะเบียนไม่ทันตามเวลาที่กำหนดปล่อยข้อมูลเท็จสร้างความเกลียดชังนู่นนี่แต่แอบกระซิบนิดนึงนะว่าในบรรดา26แพลตฟอร์มเนี่ยตกรอดนะคะเอาว่าต่อให้มันจะรอดแอปนึงหรือรอดเท่าไหร่แต่แบนไป26แพลตฟอร์มทุกคนมีคนตัดเน็ตเรารับกันได้ไหมไม่ได้เห็นหน้าวิวสักวันนึงหลายคนอาจจะนอนไม่หลับนะคะเพราะว่าต้องฟังเสียงวิวไปเรื่อยๆตอนนอนนะดังนั้นนะคะโดนแบนไปขนาดนี้ชาวเนปาลเนี่ยมีประชากรประมาณ30ล้านคนใช้เน็ตเล่นโซเชียลมีเดียกันอยู่ประมาณ17ล้านคนก็คือกรี๊ดแบบรับไม่ได้ออกมาประท้วงกันเราไม่ใช่แค่ประท้วงเพราะว่าติดเน็ตนะแต่อย่าลืมว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ใช่แค่ความบันเทิงมันคือการใช้ชีวิตในทุกด้านนึกออกปะคือนึกภาพพวกคนรุ่นใหม่เนปาลที่เมื่อกี้วิวบอกว่าเขาต้องออกไปค้าแรงงานที่ต่างประเทศเขา
จะติดต่อกับครอบครัวยังไงถ้าเขาไม่มีโซเชียลมีเดียแล้วเด็กที่เรียนหนังสืออีกอะไรอีกจะใช้อะไรถ้าไม่มีโซเชียลมีเดียในการเรียนน่ะดังนั้นมันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่คนก็ไม่ได้พอใจอยู่แล้วก็ระเบิดปะทุปรึ้มออกมานะคะแล้วก็ออกมาประท้วงรัฐบาลกันตอนแรกก็ประท้วงในโซเชียลกันก่อนอาจจะเป็นแบบโซเชียลที่เหลือหรืออะไรนะติดแท็กกันแบบกระจุยกระจายเป็นแท็กเนโปเบบี้กับเนโปคิดส์เพื่อโจมตีนักการเมืองที่เอาเงินมาปรนเปรอลูกตัวเองอะไรตัวเองจากนั้นการประท้วงก็ยกระดับคนเริ่มลงถนนกันที่กาดมันดุในวันที่8 กันยายนนะคะซึ่งคนกลุ่มใหญ่ที่ออกมาประท้วงกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นชาวเจนซีเป็นพวกนักเรียนนักศึกษาใส่เครื่องแบบออกมาประท้วงกันมาพร้อมหนังสือเลยมาเดินขบวนแล้วก็ใช้สัญลักษณ์เป็นหัวกะโหลกวันพีซแต่ทีเนี้ยเนื่องจากการประท้วงไม่ได้มีแกนนำดังนั้นมันก็กระจัดกระจายพอสมควรมีทั้งกลุ่มที่บอกว่าให้ยกเลิกการแบนโซเชียลมีเดียแล้วก็มีทั้งกลุ่มที่บอกว่าให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเลิกโกงสักทีตอนแรกนี่นะคะการชุมนุมก็เป็นไปอย่างสันติค่ะแต่ว่าหลังจากที่ฝั่งรัฐเนี่ยออกมาปราบปรามแบบรุนแรงก็เลยยกระดับการชุมนุมกลายเป็นแบบโอ้โหบึ้มเป็นโกโก้ครันช์ทุกคนมีทั้งการพุ่งเป้าไปที่อาคารของรัฐสถานที่สาธารณะบ้านนักการเมืองสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องตำรวจก็เลยพยายามควบคุมด้วยการใช้กระสุนจริงทีนี้หนักกว่าเดิมอีกแล้วพอข้ามมาวันที่9 กันยายนเนี่ยนะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าโอเคงั้นเราเลิกปิดกั้นโซเชียลมีเดียละแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีหลายๆคนเนี่ยก็ลาออกกันพวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเนปาลก็เริ่มหนีออกจากประเทศกันแต่บางคนก็ไม่รอดนะคะก็ถูกลากไปรุมประชาทัณฑ์แล้วมันก็มีรายงานออกมาซึ่งจริงไหมไม่รู้ว่ามันมีนักโทษอาศัยจังหวะชุลมุนวุ่นวายเนี่ยแหกคุกกันออกมาปัจจุบันณวันที่10 กันยายนเนี่ยนะคะสถานการณ์ก็รุนแรงขึ้นอีกยังมีการประท้วงต่อเนื่องมีคนตายมากขึ้นมีคนเข้าไปที่บ้านของอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็จุดไฟเผาซึ่งตัวอดีตนายกเนี่ยไม่อยู่แต่ว่าเมียคือโดนไฟคลอกส่วนสนามบินที่กาดมันดุก็คือใช้การไม่ได้เพราะว่ามีควันแบบบดบังทัศนวิสัยอะไรก็เลยมีภาพที่การบินไทยบินฝ่าควันออกมาที่แบบหลายๆคนเห็นกันนี่แหละค่ะนี่ยังไม่นับโรงแรมฮิลตันที่กาดมันดุที่เป็นโรงแรมหรูที่แบบโอ้โหโดนไฟลุกภาพคือเอาว่าเราคนนอกเนี่ยเห็นเข้าไปคือภาพน่ากลัวมากซึ่งจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ค่ะว่าอนาคตของเนปาลเนี่ยจะเป็นยังไงมันก็มีคนพยายามวิเคราะห์เลยว่านายกเทศมนตรีของเมืองกาดมันดุเนี่ยอาจจะขึ้นเป็นนายกคนถัดไปเพราะว่าค่อนข้างเข้าถึงประชาชนเป็นแรปเปอร์มาก่อนแล้วก็มีชื่อเสียงด้านความโปร่งใสอะไรแต่จากสถานการณ์ชุมนุมตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ไหนเลยเพราะว่าการชุมนุมมันก็ไม่ได้มีแบบแกนนำที่จะควบคุมฝูงชนหรืออะไรแล้วปัญหาที่เนปาลมันก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างไงที่ต่อให้มีคนใหม่ขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าด้วยระบบด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะบึ้มขึ้นมาแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะคะและนี่แหละค่ะก็คือสถานการณ์ปัจจุบันของเนปาลที่น่าจะตอบคำถามให้ทุกคนพอเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่เนปาลค่ะวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะฉากหลังเปลี่ยนอีกแล้วใช่ค่ะ Poem News อันนี้วิวยังไม่ได้กลับไทยนะคะเป็น Poem News ที่2ของทริปนี้แล้วนะก็เอาเป็นว่าน่าจะทำให้หลายๆคนเข้าใจสถานการณ์ได้มากขึ้นนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ